ในโรงงานอุตสาหกรรมของคุณต้องการโซลูชันที่เหมาะสมเพื่อให้การชั่งน้ำหนักแบบนับชิ้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเครื่องชั่ง Mettler Toledo ตระกูล ICS ผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองตามลักษณะการใช้งานและความต้องการของลูกค้าตัวเครื่องชั่งมีความแข็งแรงทนทานและใช้งานได้ง่ายเมนูการใช้งานที่เข้าใจได้ง่ายช่วยทำให้เพิ่มความเร็วในการชั่งแบบนับชิ้นออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่หลากหลายและสามารถเชื่อมต่อเครื่องชั่งสูงสุดถึง4เครื่องทำให้สามารถรองรับการชั่งแบบนับชิ้นทั้งสินค้าขนาดใหญ่และขนาดเล็กๆได้พร้อมกันในจุดเดียวด้วยหน้าจอแสดงผลแบบเปลี่ยนสีได้ทำให้การตรวจสอบน้ำหนักทำได้อย่างรวดเร็วแม่นยำและลดข้อผิดพลาดในการชั่งที่ขาดหรือเกินเครื่องชั่งสามารถเก็บข้อมูลสินค้าที่ชั่งได้มากกว่า 1,000 รายการฟังก์ชันรวมผลอัจฉริยะช่วยนับจำนวนชิ้นที่ชั่งมาแล้วทั้งหมดเป็นยอดเดียวได้ข้อมูลการชั่งทั้งหมดถูกบันทึกในรูปแบบเอกสารทำให้สามารถย้อนกลับไปตรวจสอบหรือเพื่อแสดงให้ลูกค้าดูได้เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่การทำงานเรามีทางเลือกหลายแบบสำหรับการติดตั้งเครื่องชั่งสามารถติดตั้งจอแสดงผลที่แท่นชั่งบนเสาหรือแยกอิสระบนโต๊ะหรือกำแพงได้สามารถเลือกแท่นชั่งที่มีพิกัดการชั่งน้ำหนักที่หลากหลายเริ่มตั้งแต่600 กรัมจนถึง600 กิโลกรัมเมื่อเชื่อมต่อหน้าจอแสดงผลกับแท่นชั่งแบบดิจิตอลเครื่องก็สามารถพร้อมทำงานได้ทันทีระบบจ่ายไฟแบบแบตเตอรี่และการเชื่อมต่อ Wireless LAN ทำให้เครื่องพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายไปใช้งานได้ทุกที่สามารถต่อกับเครื่องสแกนบาร์โค้ดเครื่องสแกน RFID และเครื่องพิมพ์เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานมีพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Ethernet หรือ RS232 เพื่อการเชื่อมต่อเข้ากับระบบซอฟต์แวร์อื่นๆได้อย่างไม่มีข้อจำกัดเครื่องชั่งรุ่น ICS ถูกออกแบบให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมในอุตสาหกรรมได้ทุกรูปแบบโครงสร้างเครื่องชั่งผลิตจากอลูมิเนียมมีความทนทานสูงมีระบบป้องกันการชั่งเกินพิกัดปุ่มกดแบบฟอยล์ทนทานเป็นพิเศษและสามารถป้องกันฝุ่นในระดับมาตรฐาน IP65 เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้ด้วยเครื่องชั่งที่มีความแม่นยำสูงเครื่องชั่งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายเมนูและการปรับแต่งซอฟต์คีย์ที่ไม่ยุ่งยากช่วยให้เข้าถึงฟังก์ชันหลักได้อย่างรวดเร็วทั้งการเลือกภาษาล็อกปุ่มเพื่อป้องกันการกดผิดพลาดและตั้งค่าโปรไฟล์สำหรับผู้ใช้งานแต่ละคนหน้าจอแสดงผลมีขนาดใหญ่และสว่างทำให้ง่ายต่อการใช้งานฟังก์ชันแนะแนวการใช้งานขั้นสูงช่วยให้ผู้ใช้ทำงานได้รวดเร็วและถูกต้องหากจำเป็นสามารถเรียกตัวช่วยเพื่อตรวจสอบข้อมูลสำคัญจากหน้าจอได้ฟังก์ชัน Color Weight ช่วยลดความผิดพลาดจากอาการสายตาล้าของผู้ใช้งานได้สีที่แสดงบนหน้าจอช่วยบ่งบอกว่าน้ำหนักที่ได้นั้นน้อยกว่าเท่ากับหรือมากกว่าค่าที่กำหนดไว้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำการเข้าถึงข้อมูลการชั่งได้ง่ายจะช่วยให้ปฏิบัติงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นในเครื่องชั่งรุ่น ICS เราได้ติดตั้งระบบฐานข้อมูลที่ทันสมัยสามารถเก็บข้อมูลการชั่งได้มากถึง 30,000 ข้อมูลสามารถรับส่งข้อมูลการชั่งได้ง่ายผ่านพอร์ต Ethernet USB หรือ Wireless LAN ซอฟต์แวร์ Databix ช่วยทำให้การจัดเก็บข้อมูลต่างๆทำได้อย่างง่ายดายมากขึ้นคุณสามารถควบคุมการชั่งน้ำหนักการนับชิ้นและการปรับตั้งค่าต่างๆจากคอมพิวเตอร์ได้คุณสามารถตั้งค่าการบันทึกอย่างง่ายดายและกำหนดการใช้ฐานข้อมูลเดียวในกรณีมีหลายเครื่องได้สามารถต่อเครื่องพิมพ์สติกเกอร์ได้โดยตรงซึ่งช่วยให้ง่ายในการตรวจสอบย้อนกลับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของสติกเกอร์หลากหลายเพื่อให้เหมาะสมข้อกำหนดของอุตสาหกรรมหรือตามความต้องการของลูกค้า
เครื่องชั่งตระกูล ICS ของ Mettler Toledo ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความเร็วในกระบวนการผลิตที่ต้องการการนับจำนวนอย่างแม่นยำ